หลายคนสงสัยว่าการบริกรรมคำภาวนาเช่นพุทโธขณะทำสมาธิหรือแม้กระทั่งการกราบพระพุทธรูปจะผิดไหมเพราะไม่มีในพระสูตรพระพุทธองค์ไม่ได้สอนแต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่พระองค์ไม่ได้สอนไม่ได้หมายความว่าจะผิดทั้งหมดพระองค์ทรงกล่าวกับสาวกในสมัยพุทธกาลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอว่าใบไม้ในกำมือเรากับใบไม้ในป่าอันไหนมากกว่ากันพระองค์เปรียบความรู้ที่ทรงนำมาสอนเป็นเพียงแค่ใบไม้ในกำมือของพระองค์เท่านั้นและพระองค์ยังเคยตรัสว่าพระองค์ไม่ได้โต้แย้งกับโลกแต่โลกต่างหากละที่โต้แย้งกับพระองค์แม้บัณฑิตว่าดีพระองค์ก็ว่าดีด้วยหลายครั้งมีผู้กล่าวธรรมที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมีผู้นำธรรมเหล่านั้นไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าถูกหรือผิดมีหลายครั้งที่พระองค์ทรงรับรองธรรมนั้นให้ใช้ได้เหมือนธรรมของพระองค์ดังนั้นการบริกรรมคำภาวนาก็ดีการกราบพระพุทธรูปก็ดีถ้าเป็นไปด้วยการสำรวมจิตไปทางกุศลและระลึกคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เรียกว่าพุทธานุสติชั้นเลิศเป็นการน้อมนำจิตเข้าถึงสมาธิได้โดยง่ายการบริกรรมคำภาวนาจึงไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ท้ายที่สุดเมื่อจิตเข้าสู่สมาธิคำบริกรรมเหล่านั้นก็จะหายไปเองโดยอัตโนมัติเหลือเพียงสติรับรู้อยู่กับลมหายใจเข้าและออกแต่การจะเข้าถึงฌานได้นั้นจิตจะต้องตั้งอยู่บนกุศลธรรมปราศจากอกุศลธรรมทั้งปวงหมายความว่าผู้ที่จะสำเร็จฌานชั้นต้นจนกระทั่งฌานชั้นสูงจะต้องมีศีลมีธรรมเป็นบริบทเริ่มต้นศีลจึงเป็นเครื่องทำให้เกิดกุศลธรรมทั้งปวงสวรรค์คือผลของจิตที่ตั้งอยู่บนกุศลธรรมการฝึกสมาธิจึงต้องเริ่มจากศีลเป็นตัวตั้งและก้าวเข้าสู่สมาธิจนได้ปัญญาญาณในการทำอาสวะให้สิ้นดับอวิชชาเข้าสู่วิมุตติได้ในที่สุดอุปสรรคในการเข้าถึงฌานที่หลายคนอาจยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ตามนั่นก็คือนิวรณ์ซึ่งมีอยู่5ประการก่อนนั่งสมาธิจะต้องตัดนิวรณ์ให้ออกไปเสียก่อนอันที่จริงการพูดนั้นมันง่ายแต่การทำนั้นมันยากหลายครั้งที่เราตั้งจิตละนิวรณ์แต่มันก็ผุดขึ้นระหว่างทำสมาธิทุกทีจนกระทั่งไม่สามารถไปต่อได้ต้องออกจากสมาธิกลางคันโดยเฉพาะความพยาบาทเป็นนิวรณ์ที่ตัดได้ยากที่สุดในพระสูตรได้บอกไว้ว่าให้เจริญเมตตาเพื่อละความพยาบาทแม้จะเจริญเมตตาไม่จองเวรอโหสิกรรมไม่คิดอาฆาตแก้แค้นแก่ผู้ที่กระทำแล้วแม้จะตัดพยาบาทออกได้แต่ความคับแค้นใจก็ยังไม่คลายยังคงฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตยังคงต่อว่าฟ้าดินต่อว่าโชคชะตาทำไมถึงกำหนดให้เป็นเช่นนั้นเป็นความคับแค้นใจที่ไม่เคยจางคลายอันจะส่งผลไปถึงจิตสุดท้ายตอนตายซึ่งจะกำหนดภพภูมิได้ว่าดีหรือเลวได้ในสังโยชน์10พระพุทธเจ้าลำดับรูปฌานไว้อันดับ6อารูปฌานอันดับ7มานะ8ความพุ่งซ่านรำคาญใจ9อวิชชา10จะเห็นได้ว่าถ้าเราดับสังโยชน์ตัวที่9ได้ก็ดับอวิชชานั่นเองเมื่อจิตเข้าถึงอรูปฌาน4แล้วไม่ได้หมายความว่ากิเลสจะหมดสิ้นไปเป็นเพียงใช้ฌานกดทับกิเลสไว้เท่านั้นเหมือนหินทับหญ้าถ้ายกหินออกหญ้าถูกฉลมด้วยฝนแห่งกิเลสก็จะงอกออกมาใหม่มานะคือความถือตนสังโยชน์ตัวที่8และความฟุ้งซ่านรำคาญใจสังโยชน์ตัวที่9จึงเหนือกว่าอรูปฌานอุปธิความยึดติดอนุสัยความเคยชินกิเลสอย่างละเอียดที่ฝังอยู่ในจิตส่วนลึกสุดถ้าถอนเสียได้ก็เข้าสู่วิมุตตินั่นเองหลายคนเมื่อบรรลุธรรมชั้นสูงแต่ยังไม่อยากเข้าสู่วิมุตติก็ยังเพราะยังมีอุปธิและอนุสัยเหลืออยู่นั่นเองนั่นจึงเป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงอานิสงส์7ประการที่บุคคลจะเป็นไปในการเจริญอานาปานสตินั่นเองและนี่ก็คือวิธีปฏิบัติเพื่อถอนรากถอนโคลนของอวิชชาเพื่อกำหนดจิตสุดท้ายไปสู่ภพที่ดีตั้งต้นจากจตุปฌานเมื่อจิตเข้าสู่สภาวะอุเบกขารมณ์อยู่เหนือสุขทุกข์เฉยๆดำดิ่งอยู่ในความสงบไร้ตัวตนให้ถอนจิตออกมาก้าวหนึ่งกลับมารับรู้ของอายตนะทั้ง6ทั้งภายนอกและภายในหูจะได้ยินเสียงวิงวิงตาจะเห็นแสงสว่างร่างกายจะมีความรู้สึกซาบซ่านไปทั้งตัวเป็นสภาวธรรมที่ผู้ฝึก
จะรับรู้ได้ขณะกำลังออกจากฌานเป็นความรู้สึกชั่วเสี้ยววินาทีเดียวถ้าไม่สังเกตให้ดีจะไม่เห็นในที่นี้เราจะยังไม่ออกจากฌานกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าและออกเหมือนเริ่มต้นใหม่ในฌานที่หนึ่งแต่ต่างกันตรงที่ตอนนี้จิตตั้งอยู่ในเอคตคตามีอารมณ์เดียวจากนั้นให้หยิบยกเรื่องราวเมื่อครั้งอดีตที่ทำให้สะเทือนใจมาพิจารณาธรรมเช่นเรื่องราวที่เราถูกกระทำไม่ดีมีความรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึงมีความคับแค้นใจพยาบาทหรือเรื่องราวที่เราทำไม่ดีกับคนอื่นแล้วสำนึกผิดแล้วที่ได้ทำไปด้วยโทสะโมหะด้วยความไม่รู้จากนั้นปล่อยให้จิตดำเนินไปตามความรู้สึกตามธรรมชาติของมันไม่ไปบังคับแทรกแซงในสภาวะธรรมนี้จะมีจิตสองดวงหนึ่งเรียกว่าจิตผู้รู้อีกดวงหนึ่งเรียกว่าจิตธรรมชาติดั้งเดิมให้จิตผู้รู้ค่อยสังเกตการทำงานของจิตดั้งเดิมสังเกตร่างกายว่าเป็นอย่างไรลมหายใจเป็นอย่างไรความรู้สึกขณะนั้นเป็นอย่างไรจิตเป็นอย่างไรมีโทสะหรือไม่มีความหดหู่เศร้าหมองหรือไม่ตามดูตามรู้อยู่อย่างนั้นแต่ไม่ไปแทรกแซงตามเห็นการแปรปรวนของร่างกายความแปรปรวนของความรู้สึกความแปรปรวนของจิตในขณะนั้นสังเกตตั้งแต่เกิดขึ้นจนกระทั่งพลายตัวและดับไปในที่สุดข้อสังเกตในสภาวธรรมนี้จิตผู้รู้ยังคงเจริญสติอยู่กับลมหายใจเป็นสมาธิอยู่ในขณะที่จิตดั้งเดิมแสดงธรรมชาติของมันออกมาเต็มที่จากนั้นให้จิตผู้รู้กำหนดเป็นธรรมขึ้นในใจว่าทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้ายเป็นไปเพราะอวิชชามีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วค่อยจางคลายจนกระทั่งดับไปในที่สุดแม้แต่ทุกข์ในใจเราตอนนี้ก็ตามการทำเช่นนี้เพื่อเป็นการชำระจิตส่วนลึกที่ยังมีความยึดติดกับเรื่องราวเศร้าหมองในอดีตโดยเฉพาะความคับแค้นใจเป็นการถอนรากถอนโคนอนุสัยและอุปธิที่เหลืออยู่ให้หมดสิ้นไปในที่สุดเมื่อใดก็ตามที่มีความคิดหรือเรื่องที่ทำให้จิตเศร้าหมองก็ให้ใช้กระบวนการนี้ทำการสลัดออกจากจิตดั้งเดิมจนหมดไปก็จะเข้าสู่วิมุตติได้นั่นเองนรกสวรรค์มีจริงไหมตายแล้วไปไหนในสมัยก่อนมีหรือไม่มีพิสูจน์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวที่เล่ากันต่อมาบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่สมัยปัจจุบันมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนตายกลับมาเกิดแล้วระลึกชาติได้มีบันทึกจากปากคำหลักฐานทางวัตถุพยานบุคคลสถานที่ชัดเจนเช่นเรื่องของนายเดชดิษฐ์ครูบัวไขที่ปรากฏอยู่ในสื่อมากมายจึงทำให้เชื่อได้ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงในพุทธศาสนามีความเชื่อเรื่องตายแล้วไปไหนมีสองกรณีในเถรวาทและมหายานเชื่อว่าตายแล้วไปเกิดทันทีส่วนวัชรยานนิกายแบบทิเบตตายแล้วยังไม่ไปเกิดทันทีจะอยู่ในภพกลางก่อนสูงสุดไม่เกิน49วันการเกิดจะไปเกิดตามภพภูมิต่างๆมีด้วยกัน5ภพได้แก่สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และพรหมโลกการจะไปเกิดภพไหนนั่นขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่ทำและจิตสุดท้ายของแต่ละคนหลายคนพอได้ฟังว่าจิตสุดท้ายเป็นการกำหนดภพภูมิจึงมีความหลงผิดคิดว่าแม้จะทำผิดทำไม่ดีแต่ถ้าตอนใกล้ตายคิดถึงแต่เรื่องดีๆก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีทำให้หลายคนที่เข้าถึงฌานแล้วประมาทพลาดพลั้งทำผิดศีลผิดธรรมเพราะคิดว่าตนสามารถบังคับจิตให้เป็นเช่นไรก็ได้แม้แต่ตอนใกล้ตายแต่แท้ที่จริงแล้วจิตเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มีสภาวะดิ้นรนและเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลาไม่ว่าจะฝึกจิตดีแค่ไหนจิตก็ยังคงมีสภาพที่ไม่เที่ยงไม่ถาวรเปลี่ยนแปลงเกิดดับตลอดเวลายิ่งเมื่อกายใกล้แตกดับจิตจะมีความแปรปรวนถึงที่สุดสติสัมปชัญญะเริ่มหมดดับสภาวะจิตจะดำดิ่งสู่จิตใต้สำนึกถ้าจิตใต้สำนึกเต็มไปด้วยอกุศลธรรมก็จะผุดขึ้นก่อนเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปสู่นรกภูมิมากกว่าภูมิสวรรค์ดังนั้นการเจริญอานาปานสติที่เราฝึกกันอยู่นี้จึงได้ใช้ในตอนใกล้ตายนั่นเอง